นุกคิดวิทยาศาสตร์ช่วงแรกของรายการนะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับเรายังคงอยู่กับซีรีส์กำเนิดจักรวาลในตอนที่4แล้วนะครับนะฮะและน้องๆทั้งสองคนรู้จักดีว่ากำเนิดจักรวาลเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ตอนแรกๆช่วงแรกๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากบิ๊กแบงใช่ไหมครับล่าสุดนะครับปี2 ปีนี้เองมีหลักฐานเพิ่มขึ้นมาว่าบิ๊กแบงอาจจะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของจักรวาลของเรามันจะเป็นไปได้เริ่มต้นใช่แล้วก่อนหน้านั้นมันจะมีอะไรในเมื่อพ่อเคยบอกใช่ไหมครับว่าก่อนบิ๊กแบงไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าใช่ไหมฮะพอมีแต่ความว่างเปล่าแล้วมันจะมีอะไรที่เก่าแก่กว่าบิ๊กแบงได้ไม่มีใช่ไหมฮะแม้แต่ตัวสิ่งที่เราจะทำให้เรานับเวลาได้ยังไม่มีเลยใช่ไหมฮะมันมีหลักฐานหนึ่งครับพอเรามีกล้องโทรทัศน์ที่สามารถถ่ายภาพได้ดีมากๆอย่างเจมส์เว็บเนี่ยนะฮะเราก็ถ่ายกาแล็กซี่ต่างๆได้พอได้ภาพจากกาแล็กซี่ต่างๆที่อยู่ไกลๆมากๆมาแล้วเนี่ยเราก็เอาภาพที่ได้นั้นนะมาคำนวณหาระยะทางทุกครั้งที่เราคำนวณเราก็จะได้ระยะหรืออายุของกาแล็กซี่นั้นคือเรารู้ด้วยนะว่าเขาอยู่ไกลแค่ไหนกี่ล้านปีแสงระยะเวลาจนตัวเลขเดียวกันเนี่ยมันก็บอกเวลาได้ด้วยว่าเขามีอายุมากี่ล้านปีแสงแล้วใช่ไหมฮะเก่าแก่ที่สุดของจักรวาลเราตอนบิ๊กแบงเกิดเท่าไหร่ครับตัวเลขจำได้ไหม13,800 ล้านปีนี่เก่งมากตบมือให้แพทหน่อยนะฮะนั่นคือเก่าแก่ที่สุดที่เราหาได้เพราะว่าเราไม่เคยเจออะไรที่เก่าแก่ไปกว่านี้ใช่ไหมใช่แต่พอเจมส์เว็บถ่ายภาพกาแล็กซี่ใหม่ๆได้ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนคำนวณปรากฏการณ์เรดชิปแล้วค้นพบว่าบางกาแล็กซี่มีอายุถึง 26,200 ล้านปีโอ้เกือบ2 เท่าเลยนะเกือบ2 เท่าของบิ๊กแบงเลยได้ไงถูกไหมถ้าก่อนเกิดบิ๊กแบงไม่มีอะไรเลยแล้วตรงนั้นทั้งหมดจะเป็นความว่างเปล่าทั้งหมดแล้วกาแล็กซี่ตัวนั้นน่ะมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงจริงด้วยถูกไหมฮะแล้วการที่จะมีกาแล็กซี่อยู่ตรงนั้นในเวลาที่เก่าแก่กว่าแสดงว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นก่อนบิ๊กแบงหรือต้องมีบิ๊กแบงก่อนบิ๊กแบงอีกทีหนึ่งถูกไหมจริงด้วยถูกไหมพีทเริ่มคิดตามแล้วนะฮะว่าอาจจะมีบิ๊กแบงก่อนบิ๊กแบงในทฤษฎีของบิ๊กแบงเนี่ยนะครับเขาแบ่งทฤษฎีความเป็นไปได้เนื่องจากเราไม่ได้มีอายุ 13,800 ล้านปีเราก็ไม่มีทางรู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่มันเป็นไปจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับเขามีการวางทฤษฎีความเป็นไปได้ของบิ๊กแบงออกมา2 แบบด้วยกันแบบแรกคือ Big Bounce Big Bounce Bounce แปลว่าอะไรลูกแปลว่าอะไร Bounce เด้งนะเด้งก็คือเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเด้งขึ้นเด้งลงวนซ้ำอยู่อย่างนั้นกับอีกแบบหนึ่งคือ Big Crunch Big Crunch แสดงว่ามันแตกปึ้มทีเดียวแล้วสลายหายไปเลยต่างกันไหมสองทฤษฎีนี้ต่างกันไหมถ้าเป็น Big Crunch ก็จะเป็นแบบที่เราเข้าใจทีแรกว่าก่อนหน้านี้อวกาศไม่เคยมีอะไรอยู่เลยแล้วอยู่ดีๆก็มีการควบรวมของพลังงานบีบอัดแน่นจนกระทั่งเป็นบิ๊กแบงระเบิดบึ้มไม่ระเบิดขยายตัว พูดแล้วเดี๋ยวโดนคนแย้งนะฮะขยายตัววาบออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็กลายเป็นกาแล็กซี่และดวงดาวเป็นพวกเราจนถึงทุกวันนี้แล้วพอถึงวันหนึ่งข้างหน้าเราจะสลายตัวไปเราจะค่อยๆหมดอายุไปดาวนี้กาแล็กซี่นี้ก็หมดอายุโดนหลุมดำดูดกลืนเข้าไปทุกกาแล็กซี่ก็จะลอยห่างกันออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสื่อมสลายแล้วก็หายไปทุกอย่างจะเกิดขึ้นแค่รอบเดียวอันอย่างเงี้ยเรียกว่า Big Crunch ถูกไหมครับ Big Crunch แล้วถ้า Big Bounce มันเป็นยังไงก็คือมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเกิดขึ้นอีกทีแล้วก็จะเกิดขึ้นอีกทีเกิดขึ้นอีกทีไปเรื่อยแสดงว่ามันต้องมีจุดเชื่อมต่อจุดเชื่อมโยงที่จะทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวันนี้เนี่ยเรายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าอยู่ดีๆพลังงานมารวมกันเป็นกระจุกเล็กๆแล้วก็ขยายตัวเป็นบิ๊กแบงได้ยังไงเรายังหาสาเหตุก่อนหน้านั้นไม่เจอถูกไหมฮะแต่เราเหมือนเข้าใจว่าจุดสิ้นสุด
ของเอกภพเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเหมือนเราเข้าใจนิดๆละใช่ไหมฮะอ่ะดวงอาทิตย์ล่มพอหมดอายุเป็นยังไงครับดวงอาทิตย์ก็จะพองตัวขึ้นใช่ไหมพองตัวขึ้นแล้วก็ยุบตัวเองลงไปกลายเป็นดาวแค่ขาวจากดาวแค่ยักษ์แล้วก็เกิดปรากฏการณ์โนวาซึ่งถ้ามีมวลขนาดใหญ่ก็จะกลายเป็นซูเปอร์โนวาหรือจะเป็นกิโลโนวาแล้วแต่สุดท้ายถ้ามีมวลมากพอจะกลายเป็นหลุมดำหลุมดำก็จะดูดกลืนทุกอย่างเข้ามาดูดแม้กระทั่งโซลาร์ซิสเต็มที่อยู่ข้างๆหรือกาแล็กซี่ที่อยู่ข้างๆดูดมารวมกันทั้งหมดการที่ทุกอย่างมันถูกดูดเข้ามาหลุมดำเล็กถูกหลุมดำใหญ่ดูดหลุมดำใหญ่มีขนาดใหญ่มากขึ้นดูดอันอื่นๆเข้ามาดูดทุกอย่างกลับขึ้นมาเหมือนกับตอนบิ๊กแบงมันขยายออกไปแล้วหลุมดำเนี่ยเหมือนกับดึงทุกอย่างกลับคืนมาอันนี้เป็นแนวคิดของพ่อเองนะอันนี้ไม่ใช่ว่าอาจจะมีนักวิทยาศาสตร์บางคนที่คิดแบบนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอันนี้ผมคิดเองนะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้จนกระทั่งกลายเป็นบิ๊กเบลส์ได้ก็คือหลุมดำทุกหลุมถูกดูดเข้ามารวมกันจนกระทั่งเหลือหลุมดำสุดท้ายที่รวมพลังงานทั้งเอกภพไว้เยอะมากดูดเสร็จมารวมกันเสร็จแล้วจนกระทั่งแรงโน้มถ่วงชนะมวลทั้งปวงที่มีอยู่แล้วก็เล็กลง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 จนกระทั่งเหลือระดับอะตอมแล้วก็พ่ายแพ้ต่อมวลและกำลังก็ขยายตัวมาอีกทีหนึ่งขยายตัวนี่ไงบิ๊กเบลถูกไหมจริงแสดงว่าเอกภพของเราอาจจะเกิดขึ้นจากการขยายตัวแล้วก็ถูกดูดกลับเข้ามารวมกันแล้วก็ขยายตัวแล้วก็ถูกกลับเข้ามารวมกันวนแล้ววนเล่าเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเป็นไปได้ไหมครับพีทเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับใช่นี่ทฤษฎีนี้ก็น่าสนใจนะนะฮะแต่เชื่อไหมนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกส่วนใหญ่เขาเชื่อใน Big Crunch เขาเชื่อว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นครั้งเดียวเขาไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่กาแล็กซี่ที่เจมส์เว็บถ่ายได้ล่าสุดที่บอกว่ามีอายุ 26,200 ปีหลังจากเกิดการคำนวณแล้วด้วยนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราคำนวณว่าอันเนี้ยน่าจะมีอายุประมาณใกล้ๆเดียวกันกับ Big Bang แหละคือ 13,800 หรือ 14,000 ปีแต่การคำนวณมันขัดแย้งตรงที่ว่าถ้า Big Bang เพิ่งเกิดในช่วงระยะ 1,000 ปีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีกาแล็กซี่แล้วแสดงว่ามีการคำนวณผิดเกิดขึ้นแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณใหม่หาข้อมูลเพิ่มเติมใหม่แล้วก็มาคำนวณใหม่จนกระทั่งได้ 26,200 ปีแสดงว่าก่อน Big Bang มีอะไรอยู่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เลยนะมีเหตุผลน่าคิดนะเพราะฉะนั้นนะครับกำเนิดจักรวาลตอนที่ 4ในวันนี้นะครับในช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเสนอ2แนวคิดก็คือ Big Crunch กับ Big Bounce นะครับว่าใครเชื่อแบบไหนซึ่งทุกวันนี้นะครับถามว่าใครเชื่อแบบไหนไม่ผิดเลยนะครับทุกคนสามารถเชื่อได้ในทุกๆรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ยังไม่มีการพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วเราเนี่ยก็คงไม่ได้มีอายุยืนที่จะอยู่จนกระทั่งถึงเกิด Big Bounce อีกรอบนึงเราไม่มีทางครับเราอยู่ได้แป๊บเดียวเพียงแต่ว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแล้วหลังจากนั้นจะมีอะไรต่อจากนั้นแล้ววนกลับมาอีกหรือไม่นะครับทั้งหมดนี้แหละคือความรู้ที่เราเอามารวมกันแล้วเรียกว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ